สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอลิมิเต็ดเรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะความคืบหน้าล่าสุดคุณใหม่ชาละวันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่าหนึ่งหนุ่มสองสาวที่ปรากฏในวันนี้มีนัยยะยังไงมาสังเกตการในฐานะพยานผู้เชี่ยวชาญฝ่ายจำเลยสาขานิติเวชและด้าน DNA ชื่อนามสกุลจะมาเปิดเผยในเร็วๆนี้และจะมีตามมาสมทบเช่นดร.เนตรปียาในฐานะนักจิตวิทยาเด็กนางสาวนิสาการนักพฤติกรรมสัตว์และอีกหลายๆท่านที่จะมาขึ้นศาลให้การในฐานะพยานจำเลยคือส่งสัญญาณว่าตอนสืบพยานผู้เชี่ยวชาญฝั่งโจทก์บุคคลเหล่านี้จะเข้าไปนั่งฟังการสืบของอัยการด้วยและจะเก็บข้อมูลไว้ขึ้นหักล้างคำให้การของอีกฝั่งในช่วงสืบพยานจำเลยรอชมรอลุ้นไปด้วยกันหลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไปชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าแกรู้ตัวแกดีตู่ก็คนมีคดีฆ่าเด็กตายเหนื่อยนะสู้กับกรรมในยุคนี้ที่ขึ้นศาลทุกวันนี้ตัวเองไม่ได้มีหลักฐานอะไรยืนยันความบริสุทธิ์ใจเลยสักอย่างมีแต่คิดจะหักล้างพยานหลักฐานอย่างเดียวคนบริสุทธิ์ยังไงวะข้อความนี้โคตรโดนจริงค่ะแถคนช่วยก็เนาะหักล้างไม่ได้ยังเชียร์กันระอาสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดชื่อเสียงหายนะคะทุกท่านที่ทำการช่วยเหลือดอกไม้ช่อละหลายตังค์นะมีมาทุกวันเลยเงินขายครีมมั้งซื้อเองแน่นอนค่ะสร้างภาพเก่งเห็นด้วยค่ะหนึ่งเดียวในโลกจำเลยได้รับช่อดอกไม้ทุกครั้งที่มาศาลเรามองว่าเป็นพวงหรีดก็แล้วกันนำมาไว้อาลัยจำเลยและผู้ช่วยจำเลยหาล่ามแปรแล้วเอาป่าส้มให้การโกหกใครไปได้โกหกความจริงไม่ได้หมอต่างๆอย่าลงเชื่อและหลงเงินค่ะบาปบุญมีจริงนะรับชมฟังอ่านติดตามข่าวตลอดนะจ๊ะเหมือนละครทีวีเลยมีดอกไม้สวยๆแปลกๆคดีก็แปลกหรือว่าเราไม่เคยเป็นคดีเลยไม่เคยเห็นในละครก็ไม่มีนะหรือว่ามีนะทุ่มเงินค่าทนายแล้วยังมีพวกมาช่วยอีกมีมาเพิ่มอีกตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วจำเลยแล้วจะรอดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยบาปหนักดูนะก็คิดเครียดอยู่นะแค่ค่าทนายก็หาเงินจ่ายไม่ทันแล้วนี่ยังมีผู้เชี่ยวชาญอีกกว่าจะจบคดีนี้ตายหาพอดีโดนสูบหมดแน่ช่วงนี้ยิ่งสูบคนอื่นไม่ได้อยู่มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และผลวิจัยข้ออ้างอิงที่มีแหล่งที่มารับรองคงบิดเบือนอะไรได้ยากอัยการต้องขอดูทุกข้อสนับสนุนที่เอามากล่าวอ้างหลุด288ได้ถือว่าทนายทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะหลุดเลยคงยากพวยเอ๋ยรับสารภาพซะแก่สู้ไปก็เสียเงินเปล่าๆโยนขี้ให้นางเถิกเลยพวยหรือไม่แกก็กลัวมันใช่หรือไม่ทำไมหน้าจำเลยดูอิดโรยจังไม่ได้เติมหรอไม่อิดโรยได้ยังไงแค่ค่าทนายก็ปาเข้าไป4 ล้านแล้วนี่ยังพาผู้เชี่ยวชาญมาอีก3 คนนี้อย่างน้อยๆก็
มีหลักแสนอะนะ FC โอนไวสบายคงไม่มีใครมาช่วยฟรีๆมั้งเนาะดูมันแต่งตัวขึ้นศาลไม่มีความเคารพสถานที่กับบุคลากรเลยช่วงบนโอเคแต่กางเกงยีนกับสีรองเท้าเหมือนเจตนากวนทีนให้คนอื่นเขม่นหน้าค้นมาอีกเยอะๆจำเลยรวยขึ้นศาลกี่รอบก็ต้องมีดอกไม้จันทร์ปลอบใจงั้นเดี๋ยวไม่มีแรงสู้ในรอบต่อไปหมดอีกเยอะลงทุนขนาดนี้ทำโอหน้าดูมอบดอกไม้ของชำรวยฮ่าวิธีประหยัดเงินแก่รีบสารภาพแล้วไปนอนกินข้าวฟรีนะครับป่วยออกมาก็มีแต่รวยกับรวยงานนี้หนักมากจ่ายหนักนะแฮชแท็กเดี๋ยวสติแตกให้มันจ่ายให้ล่มจมไปถึงชาติหน้าเลยป่วยคิดเห็นเงินลอยไปขอให้ใครที่ช่วยคนที่ไม่ดีให้ล่มจมไปด้วยคุณใหม่ชาละวันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันโดยแสดงความคิดเห็นที่ว่าคือส่งสัญญาณว่าตอนสืบพยานผู้เชี่ยวชาญทั้งฝั่งโจทก์บุคคลเหล่านี้จะเข้าไปนั่งฟังการสืบของอัยการด้วยและจะเก็บข้อมูลไว้ขึ้นหักล้างคำให้การของอีกฝั่งในช่วงสืบพยานจำเลยนัดนี้ลงทุนน่าดูแจกอาหารบำรุงสมองด้วยดิจำเลยบอกจะได้ฉลาดกันขึ้นส่งตู่กับเมียคิ้วมัดรวมกันแล้วนะเตรียมตังไว้เยอะๆนะใครยังไม่โอนรีบนะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าท่านผู้ชมคะช่วงนี้นายชัยพลจะออกมาทำคลิปกันแบบรัวๆทั้งนายชัยพลและเต๋นและเมื่อวานนายชัยพลมีการสติหลุดออกมาด่ากราดทางฝั่งของน้าแต่ทางฝั่งแม่น้องชมพู่และตาชาญยายสมควรด่าถึงโคตรเงาพูดต่างๆนานาซึ่งจากภายในคลิปที่เราได้ดูนั้นเมื่อวานนายชัยพลมีการพูดถึงเรื่องของค่าทนายมีการบอก FC ว่าค่าทนายของตนนั้นสูงมากแต่ไม่บอกเป็นตัวเลขถ้า FC ได้รู้คงจะโอนมาช่วยกันน่าดูแต่ตนนั้นไม่ขอพูดถึงค่าทนายที่ว่าบอกเพียงว่าค่าทนายของตนนั้นสูงมากขอให้ FC นั้นช่วยอุดหนุนสินค้าดู YouTube สนับสนุนช่วยตนในเรื่องของค่าทนาย